วัสดีค่ะวันนี้เราก็มีเมนูอาหารเด็ดๆที่ทำง่ายและอร่อยมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะคะเมนูที่จะแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ก็คือกุ้งชุบแป้งทอดพริกปาปริก้านะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีทำทั้งหมดกันเลยนะคะว่าง่ายและอร่อยแน่นอนค่ะเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะเราใช้กุ้งทะเลนะคะหั่นครึ่งนึงเลยค่ะเกล็ดขนมปังแป้งทอดกรอบพริกปาปริก้าค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกนะคะเราก็เอากุ้งที่เราผ่าหลังเอาเส้นดำออกหั่นครึ่งนึงใส่ในถ้วยผสมหรือจะใส่ชามก็ได้นะคะแล้วก็ตักแป้งทอดกรอบลงสัก3 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็เราก็ขยำให้มันเข้ากันเราใส่น้ำประมาณสัก3 ช้อนโต๊ะถ้าเกิดว่าเรา3 ถึง 4 ช้อนโต๊ะถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรตวงนะคะแล้วก็ขยำให้มันเข้ากุ้งเข้ากับแป้งอะค่ะให้แป้งมันติดเนื้อกุ้งถ้ามันเหนียวมากเราอาจจะเติมน้ำเข้าไปอีกอันนี้เราก็ได้แป้งผสมกับกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันเลยนะคะตั้งกระทะใส่น้ำมันใส่ถ้าน้ำมันขวดใหญ่ก็ใส่ประมาณครึ่งขวดไปเลยนะคะระหว่างที่เรารอน้ำมันร้อนตอนนี้เราก็มาทำขั้นตอนตรงที่จะเอากุ้งมาชุบเกล็ดขนมปังนะคะตอนที่เราคลุกกับแป้งทอดกรอบตอนนี้เราก็มาหยิบกุ้งใส่กับเกล็ดขนมปังคลุกให้มันแค่เกล็ดขนมปังติดกุ้งอะค่ะเราก็คลุกเกล็ดขนมปังกับกุ้งเข้ากันระหว่างที่รอน้ำมันร้อนนะคะก่อนที่เราจะคลุกเราก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะมันก็ได้กุ้งคลุกกับเก็บขนมปังเรียบร้อยตอนนี้เราก็รอแค่น้ำมันร้อนตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเราก็หยิบกุ้งที่คลุกกับเกล็ดขนมปังลงไปใส่น้ำมันเลยน้ำมันนี่เราใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อไม่ให้น้ำมันมันร้อนเดี๋ยวเกล็ดขนมปังมันจะไหม้เกินไปันหยุดก็ทำให้ลูกๆทานที่บ้านก็ได้นะคะของกรอบของอร่อยด้วยกรอบอร่อยใส่พริกปาปริก้าไม่เผ็ดมากเด็กๆชอบพอมันเริ่มเหลืองเราก็ปรับอีกด้านหนึ่งขึ้นตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตักใส่กระชอนให้มันเสด็จน้ำมันเลยระหว่างที่มันยังอุ่นๆอยู่เราเอาใส่ในหม้อหรือว่าถ้าเกิดว่ามีชามใหญ่ๆเราก็ใส่ในชามก็ได้แล้วก็ปิดฝาแต่ว่าถ้าใส่ชามถ้ามันไม่มีฝาตอนที่เราคลุกกับพริกปาปริก้ามันจะหกนะคะแต่ถ้าเราใส่หม้อเนี่ยคือเราจะคลุกแล้วมันจะทั่วอันนี้เราก็ใส่พริกปาปริก้าลงมาค่ะแล้วก็ปิดฝาหม้อแล้วก็คลุกเลยอันนี้ไม่ได้ขยับให้เร็วนะคะโอเคนี่ได้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเลยนะคะอันนี้ก็เหมาะกับทานเล่นหรือว่าเด็กๆทานหรือว่าเราจะทานเป็นกับแก้มหรืออะไรก็ได้นะคะเป็นเมนูทานเล่นตอนที่ยังอุ่นๆเรามาคลุกกับพริกปาปริก้ามันจะเกาะติดเนื้อกุ้งนะคะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะคะว่ากรอบไหมอุ้ยกรอบเผ็ดไม่มากนะคะ เหมาะกับทานเล่นหรือเป็นของว่าง แต่ถ้าเด็กๆไม่ชอบรสปาปริก้าเราก็อาจจะใช้รสตัวอื่นก็ได้รสชาติตัวอื่นก็ได้นะคะ เราไปหาซื้อตามร้านของชำได้เลย ถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มรสชาติขึ้นมาอีก เราก็สามารถเอาไปจิ้มกับมายองเนสซอสพริกซอสมะเขือเทศหรือน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะ ก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาติดตามเราก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่คอยติดตามเราอยู่ตลอดเวลาเราก็ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายถ้าเกิดว่าเราอยากจิ้มกับซอสปาปริก้าซอสมะเขือเทศซอสปาปริก้าทำไมซอสมายองเนส